สวัสดีครับประชินโดนครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นฮอนโซโลนะครับเพลงทิ้งไว้ในใจนะครับของพี่ๆ Big Ass นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับแล้วก็เพลงนี้ลดสายลงครึ่งเสียงลดสายนะครับหรือว่า E flat นั่นเองโอเคเดี๋ยวมาดูท่อนโซโลกันนะครับจะเล่นประมาณนี้นะครับตอนแรกเล่นที่สาย5ช่องที่5นะครับแล้วก็สาย4ช่องที่4นะครับแล้วก็เล่นสลับกันเล่นสาย5ก่อนแล้วก็กลับมาสาย5แล้วก็สาย4ช่องที่5แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นที่สาย4ช่องที่4นะครับสาย5ช่อง5แล้วก็สาย4ช่อง5จะเล่นเหมือนสลับไปกันสลับกันมานะครับโน้ตจะซ้ำๆครับแล้วก็จบด้วยสาย4ช่องที่4แล้วก็สาย5ช่องที่5นะครับชุดแรกจะเป็นแล้วชุดที่2เหมือนเดิมครับนะครับต่อมาชุดถัดมานะครับจะเริ่มย้ายโน้ตแล้วนะครับไอ้2ชุดแรกเนี่ยเล่นเหมือนกันเลยชุดที่2เริ่มย้ายโน้ตก็คืออันนี้สาย4ช่องที่5แล้วก็สาย3ช่องที่5แล้วก็กลับมาสาย4ช่องที่5แล้วก็สาย3ช่องที่7แล้วก็มาสาย3ช่องที่5สาย4ช่องที่5สาย3ช่องที่4ตรงนี้จะงงนิดนึงครับให้ดูช้าๆนะครับอีกทีนะครับอันนี้งงนะครับดูแล้วอาจจะงงก็คือมันจะเล่นโน้ตตัวสาย4เนี่ยที่ช่อง5แล้วก็เมโลดี้เนี่ยเมโลดี้ของสาย3เนี่ยก็จะเหมือนเล่นเถิบไปเถิบมานะครับก็คือจะเป็น5ก่อน5 7 5 4ครับจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าเราสลับกับสาย4ที่ช่องที่5จะเป็นนะครับเอาไว้ว่าดูนิ้วผมช้าๆแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างอธิบายยากนะครับอันนี้ต้องอยู่ช่องเดียวกันอยู่แล้วก็มาสาย3ช่องที่5สาย4ช่องที่5แล้วก็มาย้ำอีกทีแล้วคราวนี้ชุดถัดมานะครับก็จะเป็นสาย3ช่องที่7สาย2ช่องที่7แล้วก็สาย3ช่องที่7แล้วก็สาย2ช่องที่8แล้วก็สาย2ช่องที่7สาย3ช่องที่7สาย2ช่องที่8นะครับอันนี้มันจะงงๆนิดนึงประมาณนี้นะครับแต่ตรงนี้มีการอุดสายด้วยนะครับมันจะทำให้เป็นกระชับมากขึ้นคราวนี้ชุดสุดท้ายก็เป็นสาย2ที่ช่อง15นะครับสาย1ที่ช่อง14 15แล้วก็เล่นอีกทีนึงครับ
ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเล่นทั้งชุดช้าๆให้ดูแล้วกันนะครับอาจจะฟังผมอธิบายแล้วอาจจะงงๆนะครับเพราะว่าบางทีมันอธิบายยากอ่ะโอเคนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้